มีอันเหล็กก็มีอยู่ด้านในอ่ะ นี่มือตักฉมัง มาแล้วครับ ได้กันแล้วครับ ไซส์ดูไซส์ มาแล้วมาแล้ว เก๋า เยอะอ่ะ เก๋าไม่เห็นตัวเลย ครั อ่ะ บมาครับ อุ้ยดูทะเล ไปดูแน่ไอ้ดุครับ เขาเรียกไม่อยากเขาเรียกพักกินแก้วไหม เดี๋ยวระวังปากนะพี่ ระวังเงี้ยงนะสามเงี้ยงนะ อุ้ยนี่ก็ของที่เด็ดเลยเนี่ย ถ้ามีมันแค่สองเส้นปลาดุกเก็บแค่สอง ใหญ่เนี่ยเอาเป็นเรื่องเนี่ยพอโลกว่าโลเนี่ย ระวังเงี้ยงไม่ดีนะโดนกันเอง